ซากเรือโบราณกลางทะเลทรายที่ห่างไกลจากทะเลหลายร้อยกิโลเมตรเกิดขึ้นได้อย่างไรเรือพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าในตำนานแต่เป็นสิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบในทะเลทรายทั่วโลกตั้งแต่ทะเลทรายโกบีในจีนไปจนถึงทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกาเมื่อหลายล้านปีก่อนพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายในปัจจุบันเคยเป็นมหาสมุทรขนาดใหญ่เรือเหล่านี้จึงจมอยู่ใต้ท้องทะเลแต่เมื่อน้ำทะเลลดลงและภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงพื้นที่เหล่านี้จึงกลายเป็นทะเลทรายการค้นพบที่สำคัญได้แก่เรือโบราณอายุกว่า 1,000 ปีในทะเลทรายทารามากันซากเรือขนาดใหญ่ในทะเลทรายอาตากามาประเทศชิลีเรือไวกิ้งที่ถูกค้นพบในทะเลทรายของเดนมาร์กการค้นพบเรือลึกลับในทะเลทรายเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ของโลกการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและเตือนใจเราว่าสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้อาจเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในอดีต